สวัสดีครับกลับมาพบกับผมกับช่อง Mac เด็กแกงอีกแล้วนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นจากชื่อคลิปนะทุกคนไม่แปลกใจเลยเพราะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมติดโควิดนะทุกคนซึ่งช่วงเนี้ยคนติดโควิดเยอะมากจริงๆในแต่ละวันเพราะฉะนั้นการที่เราจะติดบ้างเนี่ยมันก็ไม่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเลยเมื่อผมติดแล้วเนี่ยผมได้เข้ารับการรักษาที่ Hospital นะทุกคน Hospital ก็ย่อมาจาก Hospital คือโรงพยาบาลและ Hotel ที่ย่อมาจากโรงแรมเขาทำสถานที่เป็นโรงแรมและโรงพยาบาลรวมกันเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะไปกักตัวได้และทำการรักษานะที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าที่ผมติดโควิดเนี่ยผมได้รับการรักษาอย่างไงมีการปฏิบัติตัวอย่างไรบ้างจนกระทั่งหายดีกลับมาที่บ้านนะทุกคนแล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แหละว่าโควิด -19 ที่ผมได้รับและเจอมาและการรักษาเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคนอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าสาเหตุจริงๆที่ผมติดโควิดเนี่ยไม่ได้ติดมาจากการที่ออกไปข้างนอกหรือไปเจอใครเลยนะแต่ติดจากคนในบ้านนี่แหละทุกคนเพราะว่าคนในบ้านผมเนี่ยคือเขาได้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่ติดโควิดมาแล้วทีนี้มันก็เลยทำให้คนในบ้านเนี่ยได้รับเชื้อติดไปด้วยมันก็เป็นเหตุที่เกิดขึ้นได้แล้วไม่มีใครคาดคิดนะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตัวเลขอย่างที่บอกก็คือคนมันติดเยอะมากเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าใครติดหรือไม่ติดบ้างผมก็เลยทำการเข้าไปรักษาที่ Hospital ที่โรงพยาบาลนวมินทร์9นะทุกคนซึ่งที่เนี่ยดูแลผมดีมากๆแล้วก็มีการรักษาที่เป็นขั้นเป็นตอนมากสำหรับขั้นตอนการรักษาของที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะทุกคนผมคิดว่าในโรงพยาบาลอื่นๆก็น่าจะมีลักษณะการรักษาที่คล้ายๆคลึงกันแต่ผมก็ไม่ได้แน่ใจว่าแต่ละที่เนี่ยจะมีความแตกต่างอย่างไรบ้างแต่สำหรับที่โรงพยาบาลนวมินทร์9ที่ผมเข้าไปรักษาเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูก่อนในส่วนของห้องพักที่ผมเนี่ยใช้กักตัวผมอยู่ในห้องพักนี้ทั้งหมด12วันนะทุกคนซึ่งใช้กินนอนอยู่ในนี้แหละเพราะว่าเราติดโควิดแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกไปเดินซื้ออะไรได้หรือว่าไปพบปะผู้คนได้นั่นเองก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าห้องพักที่ผมได้เข้าไปทำการนอนรักษาทั้งหมด12วันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างและ Hospital ที่เขาเอามารวมกันระหว่างโรงแรมกับที่พักเนี่ยต้องบอกก่อนว่าตรงเนี้ยคือมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นแบบโรงแรมหรืออพาร์ตเมนต์ที่เขาเซตอัพขึ้นมาให้เป็นเหมือนที่พักเพื่อที่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปกักตัวอยู่ในนั้นได้และมีการรักษาได้เพราะถ้าเรารักษาที่บ้านทุกคนมันก็อาจจะไม่ได้รับการรักษาที่แบบครบถ้วนจริงๆเพราะว่ามันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเขาก็เลยเซตอัพเป็น hospital ขึ้นมาก็คือเหมือนใช้โรงแรมหรือใช้อพาร์ตเมนต์นี่แหละเซตอัพขึ้นมาเป็นเหมือนคล้ายๆโรงพยาบาลเพื่อให้คนที่ติดโควิดเข้าไปอยู่ข้างในแล้วทำการรักษานั่นเองเดี๋ยวไปดูกันว่า Hospital ที่ผมใช้อยู่12วันนี้ที่รักษาตัวในอาการโควิดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะทุกคนไปนี่ก็คือห้องที่เราใช้ในการรักษานะทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าอาการที่สำคัญถ้าเกิดว่าคนที่เป็นหนักเนี่ยคือจะมีในเรื่องของหอบเหนื่อยหายใจไม่สะดวกมีไข้สูงมากกว่า 37.5 แล้วก็ออกซิเจนในเลือดเนี่ยไม่น้อยกว่า 96%ถ้าเป็นอาการเหล่านี้คือให้สังเกตได้เลยว่าอาจจะเป็นหนักได้แต่อย่างเราเนี่ยคือไม่ได้หนักอะไรนะทุกคนแล้วก็ในห้องนี้ก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะทุกคน ที่เห็นหลายๆเตียงเนี่ยไม่ต้องตกใจนะเพราะว่าผมติดแล้วแม่ก็ติดแล้วน้องก็ติดด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยมานอนรวมกันอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ที่รักษาตัวตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นในเรื่องของทีวีก็มีพวกความบันเทิงเราก็สามารถดูทีวีเอาคอมมาเล่นเองได้คือก็ยังสามารถที่จะไม่เหงานะทุกคนในการรักษาตัวตรงนี้แล้วก็ขนมอะไรเหล่านี้เราก็เตรียมมาได้นะทุกคนก็คือก็เตรียมมาได้เลยพวกเจลล้างมือหน้ากากอนามัยเขาก็จะเนี่ยมีเตรียมไว้ให้ตรงนี้ส่วนของต่างๆเราก็เสื้อผ้าต่างๆเราก็เตรียมเองเลยเพราะว่าเราต้องใส่เสื้อผ้าของเราเองเลยนะแล้วก็จะมีฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนี่ก็คือห้องที่เราใช้กักตัวทั้งหมด12วันประมาณนี้นะทุกคน
อีกหนึ่งอย่างเลยนะทุกคนที่ใช้ในการรักษาโควิด -19 หรือต่อให้เราไม่เป็นโควิด -19 เป็นโรคอื่นๆก็จะต้องใช้สิ่งนี้ในการรักษาคือยารักษาโรคนั่นเองนะทุกคนในการที่เราติดโควิดเนี่ยและเข้าไปกักตัวที่นี่เนี่ยในทุกๆวันเขาก็จะมีการจัดยามาให้เราเพื่อให้เราเนี่ยใช้ในการรักษาโรคนั่นเองซึ่งยาที่เราจะต้องกินเนี่ยจะมีอะไรบ้างแล้วจะต้องกินอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันนะทุกคนยาที่เราได้รับจากการรักษาโควิดที่เรามาถึงนะทุกคนยาตัวหนึ่งเลยที่จำเป็นต้องกินทุกวันตามที่เขาบอกคือฟาวิพิราเวียนะตัวนี้กินตามแผนผังเขาเลยวันแรกวันที่2วันที่3วันที่4ก็กินตามนี้ต้องกินให้ครบเลยนะทุกคนสำหรับยาตัวนี้ตัวยาก็จะมีมาให้เป็นถุงแบบนี้นี่นะทุกคนแล้วก็จะมียาอื่นๆที่เขาจัดมาให้ด้วยแต่ว่าเขาก็คงดูตามอาการนะก็เราก็กินเสริมได้นั่นเองนะทุกคนยาที่ใช้ในการรักษาโรคแล้วนะทุกคนสิ่งหนึ่งที่เขาให้เราทำทุกวันและส่งเข้าไปในไลน์ของโรงพยาบาลให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่หรือพี่ๆพยาบาลได้รับทราบในทุกๆวันคือการตรวจวัดอุณหภูมิของตัวเองนะทุกคนวัดชีพจรของตัวเองนั่นเองซึ่งตรงนี้เราจะต้องวัดทุกวันและส่งทุกวันเพื่อให้เขาไปเช็คว่าเรามีค่าต่างๆในร่างกายในอย่างไรบ้างเพื่อที่เขาจะได้วัดว่าเราจะเป็นหนักหรือไม่หนักนะทุกคนซึ่งตรงนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามไปดูกันนะทุกคนสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำทุกวันที่เราอยู่ที่นี่นะทุกคนในการรักษาตัวก็คือการที่เราจะต้องวัดไข้นะวัดค่าหัวใจวัดค่าออกซิเจนจากนิ้วมือเราแบบนี้เขาก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้มาให้เราเลยซึ่งเราก็วัดแล้วก็ส่งไปทางไลน์ให้กับทางพี่ๆเจ้าหน้าที่หรือพี่ๆพยาบาลเขาก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ไปเช็คเพื่อที่จะดูว่าเรามีสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างในแต่ละวันนะแล้วก็จะมีในเรื่อง ของการวัดความดันด้วยนี่เหล่านี้ก็คือเราก็ต้องวัดทุกวันแล้วก็ส่งไปให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ผ่านทางไลน์ที่เขาให้เราแอดไว้เพื่อที่จะได้ทราบว่าในแต่ละวันร่างกายเราเนี่ยมีการเต้นของหัวใจหรือว่ามีไข้อย่างไรบ้างเขาก็จะได้รักษาอาการได้ถูกต้องนะทุกคนสำหรับการรักษาที่นี่นะทุกคนในทุกๆวันเขาก็จะให้เราลงมาเอ็กซเรย์ที่รถเอ็กซเรย์คันนี้นี่แหละเพื่อเช็คปอดเราว่าโควิด -19 ลงปอดหรือเปล่าเพราะถ้ามันไม่ลงปอดเนี่ยอาการมันก็จะไม่หนักเลยแต่ถ้าลงปอดอาการมันก็จะหนักนะทุกคนเขาก็จะรักษาตามอาการด้วยการเอ็กซเรย์แล้วนะทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องทำก็คือการที่เราต้องตรวจเลือดนะทุกคนแต่การตรวจเลือดเนี้ยจะเป็นการตรวจวันเว้นวันเขาก็จะมาเรียกเราลงไปตรวจเลือดในวันเว้นวันเพื่อหาว่าเชื้อโรคโควิด -19 ที่อยู่ในร่างกายเราเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าเขาจะใช้ผลที่เราเอ็กซเรย์แล้วกับผลเลือดประกอบกันในการวินิจฉัยโรคแล้วก็รักษาเรานะทุกคนและที่ผมเล่าทั้งหมดนี่ก็คือวิธีการรักษาของโรงพยาบาลนวมินทร์ 9ที่ผมได้ไปเข้ารับการรักษามาแล้วก็โควิด -19 ที่ผมได้เจอมานะทุกคนผมก็อยากจะมาแบ่งปันให้ทุกคนได้รับรู้สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดโควิดก็ถ้าได้ดูก็จะได้เข้าใจมากขึ้นว่าวิธีการรักษาเป็นอย่างไรแล้วเราควรจะเตรียมตัวกับมันอย่างไรสำหรับโควิด -19 แล้วอาการเบื้องต้นสำหรับคนที่คิดว่าเป็นโควิดก็คือมันจะคล้ายๆกับเราเป็นหวัดเลยนะทุกคนมีน้ำมูกไอจามประมาณนี้ซึ่งถ้าใครที่เป็นประมาณนี้ก็ลองตรวจด้วยตัวเองดูก็ได้นะว่าเป็นโควิดหรือเปล่าเพราะว่าอาการเหล่านี้คือเป็นอาการเบื้องต้นที่สามารถนำไปสู่การเป็นโควิดได้นะส่วนสำหรับใครที่เป็นโควิดแล้วหายดีแล้วก็น่าจะทราบถึงวิธีการรักษาแล้วเพราะได้เข้าไปรับการรักษาแล้วนั่นเองก็ท้ายที่สุดนี้ผมก็อยากจะบอกทุกคนว่าให้รักษาสุขภาพด้วยโควิด -19 ก็ยังคงระบาดอยู่ยังคงแบบคนติดเยอะอยู่เหมือนเดิมนะก็
ก็อยากจะให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยไม่ใช่แค่ว่าโรคโควิดอย่างเดียวแต่ว่าอยากจะให้ทุกคนห่างไกลจากทุกๆโรคเลยเพราะการไม่เป็นโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะทุกคนและท้ายที่สุดจริงๆนี้ผมก็อยากจะขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่พี่ๆพยาบาลหมอและทุกๆคนที่ได้มีโอกาสดูแลผมและครอบครัวผมและดูแลผู้ป่วยโควิด -19 ให้รอดปลอดภัยกลับมาอย่างเช่นผมที่กลับมาแล้วถึงบ้านปลอดภัยสุขภาพดีได้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะถ้าไม่มีพี่ๆเหล่านี้เราก็คงไม่รอดปลอดภัยและโควิด -19 ก็คงฆ่าชีวิตผู้คนไปอีกมากมายเพราะฉะนั้นขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆคุณหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่ทุกๆคนที่โรงพยาบาลเนี่ยได้ช่วยเหลือผู้คนให้รอดปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับขอบคุณจริงๆครับและในคราวหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกหรือทำอะไรอีกหรือทำกิจกรรมอะไรดีๆหรือพาไปดูอะไรอีกก็ติดตามได้ที่ช่อง Mac The Gang นะทุกคนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้พี่ผมด้วยนะครับผม